เป็นช้างเล็กที่เลี้ยงง่ายมากครับผมไม่เลือกอาหารครับกินได้ทุกอย่างทุกประเภทครับนอนแช่น้ำกินเลยครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพังคำเหมือนครับผมอันนี้พามาดูดอกเมือนะครับหลังจากที่กินน้ำเสร็จก็ควันมดก็มาปล่อยกินหญ้าครับแบบนี้ทุกวันครับผมกินต้นน้ำครับนี่กินดีซะด้วยครับผมมื้อนี้บ่ได้ไปหาน้ำหวานบ่หมดบ่ครับบ่ได้ไปครับวันนี้ไม่ได้เอาไปนะครับเป็นไรกินกันเกี่ยวข้าวครับพี่น้องเกี่ยวข้าวครับบ่ตื่นรถเกี่ยวบ่หมดบ่ครับผมตื่นโอ้สุดยอดเลยครับผมน้องดอกเมยไม่ตื่นรถเกี่ยวด้วยครับเสียงรถเกี่ยวอยู่ใกล้ๆเองครับนี่ครับผมถ้าเรามาปล่อยแบบนี้บ่อยๆน้องก็จะโยกน้อยลงนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยโยกแล้วนะครับหลังจากที่ผูกโซ่ยาวครับไม่ค่อยโยกแล้วครับอ้วนขึ้นแน่เนาะไอ้เนาะอ้วนป่ะอ้วนขึ้นแน่เนาะเนาะจะคล้องกับมาป่ะแปลกตาป่ะเอาเมียมันนะตัวใหญ ยืนกินสบายเลยปล่อยเสมอเลยบ่ยำแรงนี่ครับผมเลี้ยงแบบเอาใจใส่ครับผมน้องก็จะอ้วนเร็วนะครับแล้วก็ลดการโยกด้วยนะครับน้องเราเหมือนกินหญ้าเหมือนช้างตัวโตเลยนะครับผมกินหญ้าดีมากครับกินหญ้าเก่งมากๆครับนี่ครับกินเป็นทุกอย่างครับผมเกลือก็กินเป็นครับเยอะเห็นยังหนึ่งนึกว่าควานจะหนีครับผมเมื่อกี้ควานเดินออกไปข้างหลังครับนึกว่าควานจะหนีครับเริ่มจะติดควานมอสแล้วนะครับดอกเมยไม่ติดได้ไงครับผมเลี้ยงดีขนาดนี้ครับน้องก็ติดครับมีอาหารมีหญ้าไม่กินเรื่อยๆตลอดครับชอบท่ายืนน้องก็กินอาหารมากครับผมสุดยอดมากครับผมเหมือนน้องกำลังมีความสุขมากครับหมดพายุฝนแล้วนะครับผมแดดเริ่มจะมีแล้วนะครับทั้งแดดทั้งลมครับแต่ยังไม่หนาวครับผมนี่ครับผม
เริ่มมามีอาการรักหนกรักควันแล้วครับผมติดควันแล้วครับน้องจะชอบต้นน้ำมากนะครับผมถ้าเราเปลี่ยนอาหารแบบนี้เรื่อยๆครับไม่เหลือครับอ้วนแน่นอนครับเลี้ยงแบบนี้รับประกันได้ครับช้างเล็กต้องปล่อยให้เขาเล่นบ้างกินบ้างนะครับปล่อยให้เขาเดินอิสระบ้างครับนี่ก็คือวิธีแก้อาการโยกขั้นเบื้องต้นนะครับผมทำแบบนี้ทุกวันทุกวันไปน้องก็จะโยกน้อยลงครับน้องก็จะกินอาหารมากขึ้นนะครับนี่ครับผมหญ้าก็กินเป็นครับน้ำก็กินได้เครือก็กินได้ครับกินเก่งมากมากครับน้องเป็นช้างที่กินเก่งนะครับถ้าเลี้ยงดีๆครับผมเลี้ยงแบบคนมอสนี่ก็คงจะไม่พร้อมขนาดนี้ครับผมตั้งแต่ที่เรียนนะครับมีเพิ่มมาบำรุงใหม่นะครับเดี๋ยวน้องก็จะดีเองครับนี่ครับผมช้างกินอาหารแล้วก็ต้องเล่นดินนะครับเป็นสัญชาตญาณของช้างนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเวลากินหญ้ากินอาหารมีความสุขแล้วต้องจะเอาดินขึ้นหลังนะครับสงสัยดินเย็นนะครับผมแก้ความร้อนครับดูครับพี่พี่เอฟซีดูนะครับผมว่าน้องกินหญ้าดีมากๆครับผมกินเหมือนช้างตัวโตเลยนะครับคนมอจะพาเป็นลงน้ำแล้วครับผมทั้งนอนทั้งกินครับนี่ก็คือหญ้าต่อสั่งข้าวนะครับน่ารักมากครับผมทั้งนอนทั้งกินครับปล่อยกินดีบุรีกับว่ามันอยากกินดีดูครับผมถอนรากขึ้นมากินเลยครับเป็นช้างเล็กที่เลี้ยงง่ายมากครับผมไม่เลือกอาหารครับกินได้ทุกอย่างทุกประเภทครับนอนแช่น้ำกินเลยครับอากาศร้อนครับเพราะว่าหมดพายุแล้วก็มีแดดนะครับสร้างหน่อยเรียนน้ำรู้นี่เขาเดี๋ยวใหญ่นะวนเร็วกินยาไหมจกกินยังครับผมยังกินไม่อิ่มครับไม่ยอมนอนครับแล้วก็ขัดขี้ไข่ออกนะครับผมขัดเห็ดขัดเหาออกนะครับกินยาดีแห้งป่ะยาดีป่ะเนาะแน่นอนดีๆคือน่ะสุดยอดเลยว่ะนั่งเหมือนกับไปเห็นเนี่ยกี่เดียกเลยเนาะง่ายเว้ย
ีบนั่งหลังนี่ต้องจับด้วยสบายมากๆครับผมนอนกินหญ้าอาบน้ำด้วยครับเป็นภาพที่หาดูได้ยากครับผมไม่ค่อยมีนะครับจะมาปล่อยเลี้ยงช้างแบบนี้นะครับผมน้องน่ารักมากๆครับนี่ก็คือความแตกต่างนะครับช่วงกินฟางข้าวกินตอข้าวใหม่ๆครับจะเปลี่ยนแปลงช่วงนี้นะครับช้างครับช้างได้กินตอข้าวเดี๋ยวความอ้วนความสูงก็จะเปลี่ยนแปลงช่วงนี้นะครับผมดูครับสั่งให้นอนกินหญ้าเลยครับผมนอนแช่น้ำด้วยกินหญ้าไปด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมที่เข้ามาให้กำลังใจช่องฟังกระเหมือนเสมอมาครับผมต้องขอฝากช่องฟังกระเหมือนด้วยนะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องฟังกระเหมือนด้วยนะครับขอบคุณครับ